ละเทวทัตบูชาด้วยกระดูกและลมหายใจละไตรปิฎกละสุตันตปิฎกขุทกานิกายคาถาธรรมบทเรื่องที่12ละเทวทัตเริ่มต้นบรรพชิตด้วยการสำเร็จฤทธิ์ลงท้ายด้วยคำสาปแช่งและธรณีสูบละเทวทัตบวชในพรรษาแรกก็ได้บรรลุอิทธิแต่ยังเป็นปุถุชนยังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานปัตโตอิทธิโปตุชนิกังแปลว่าบรรลุแล้วซึ่งฤทธิ์อันเป็นของมีอยู่แห่งปุถุชนต่อมาพระเทวทัตติดตามพระพุทธเจ้าไปยังกรุงโกสัมพีได้พบเห็นว่ามีแต่คนนำลาภสักการะมาถวายแด่พระพุทธเจ้าพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระภัตติยาพระอนุรุทธาพระอานนท์พระภักขุพระกิมพีลาซึ่งออกบวชมาพร้อมกับตนแต่ได้รับการยอมรับมากกว่าพระเทวทัตจึงใคร่ครวญหาคนที่จะบำรุงตนได้ก็เห็นว่าอาชาติศัตรูกุมารยังเป็นเด็กยังไม่รู้คุณโทษจะเลื่อมใสเราโดยง่ายจึงยังไปกรุงราชคฤห์เนรมิตตนเป็นเด็กมีงู7 ตัวลัดอยู่ที่มือ2เท้า2คอ1บนศีรษะ1ผ้าเฉวียงบ่า1มองดูเหมือนประดับด้วยสร้อยสังวาลพระราชกุมารเห็นเด็กน้อยลงมาจากอากาศเดินมายังบนพระเพาก็ทรงกลัวอย่างมากตรัสถามว่าท่านเป็นใครตอบว่าเราชื่อว่าเทวทัตแล้วกลับคืนสู่ร่างภิกษุห่มจีวรผ้าสังฆติอุ้มบาตรยืนอยู่ตรงหน้าและกุมารทรงหายกลัวทรงเลื่อมใสยิ่งนักสั่งจัดให้ถวายพัดวันละ500 สำรับไปถวายบางวันก็เสด็จไปบำรุงพระเทวทัตเองทั้งมีการให้สร้างวิหารถวายที่กยาศีรษะด้วยแต่นั้นมาจิตใจของพระเทวทัตก็ถูกความยินดีในลาภสักการะครอบงำยิ่งมีผู้นับถือมากขึ้นพระเทวทัตก็คิดจะปกครองภิกษุสงฆ์พร้อมกับความคิดนั้นฤทธิ์ที่มีอยู่ก็เสื่อมไปพระเทวทัตรู้แล้วยิ่งต้องการให้มีอำนาจให้เร็วขึ้นวันหนึ่งก็เข้าเฝ้ากราบทูลขอปกครองสงฆ์แทนอ้างว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชราภาพแล้วพระพุทธเจ้าตรัสปฏิเสธด้วยพระดำรัสว่าแม้แต่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเรายังไม่มอบภิกษุสงฆ์ให้ฉะไหนเราจะมอบให้เธอผู้เป็นคนต่ำช้าผู้บริโภคปัจจัยดูดกลืนกินน้ำลายเหล้าเรียกว่าเคลาสิกาวาทะหมายถึงพระเทวทัตกินน้ำลายที่พระอรหันต์บ้วนออกไปแล้วได้พระเทวทัตผูกใจเจ็บมากต่อมาจึงยุยงให้พระราชกุมารลงพระชนพระราชบิดาส่วนตนเองก็วางแผนปลงพระชนพระพุทธเจ้าเช่นให้นายขมังธนูไปยิงเมื่อไม่สำเร็จตนเองก็แอบกลิ้งหินให้ตกใส่พระพุทธเจ้าจนเกิดห่อพระโลหิตเป็นต้นเมื่อช้างนาลาคิลิงไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าความชั่วของพระเทวทัตที่ประชาชนต่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ก็ถูกประชาชนสงสัยจริงจังว่าพระราชาอาชาติศัตรูสนับสนุนให้พระเทวทัตทำชั่วคงเป็นความจริงแน่ๆพระราชาทรงสดับความสงสัยของประชาชนแล้วทรงตัดการบำรุงทั้งหมดและชาวพระนครก็ไม่ยอมถวายภิกษาแก่พระเทวทัตและภิกษุบริวารจนต้องไปเที่ยวขอชาวบ้านกินแต่พระเทวทัตก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดชั่วนำคณะเข้าเฝ้ากราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต5 เรื่องเช่นขอให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ป่าตลอดชีวิตภิกษุรูปใดเข้าอาศัยเขตบ้านพึงมีโทษเป็นต้นเมื่อพระศาสดาไม่ทรงอนุญาตพระเทวทัตก็เที่ยวโฆษณาว่าคณะของตนเคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้ามีประชาชนหลงเชื่อทำการบำรุงกลุ่มพระเทวทัตพระพุทธเจ้าตรัสให้เข้าเฝ้าแล้วทรงห้ามปรามจนถึงวันอุโบสถพระเทวทัตก็ประกาศข้อปฏิบัติของตนแล้วเชิญชวนให้ภิกษุจับสลากเลือกฝ่ายภิกษุใหม่500จับสลากเป็นฝ่ายพระเทวทัตพากันตามไปอยู่ที่ขยาศีสะพระพุทธเจ้าทรงส่งพระอัครสาวกทั้งสองไปแสดงธรรมพระเทวทัตดีใจนึกว่าทั้งสองท่านจะมาเป็นพวกจึงเปิดโอกาสให้แสดงธรรมตนเองหลบไปนอนพระอัครสาวกทั้งสองแสดงธรรมนำภิกษุเหล่านั้นกลับไปพระโคกาลิกาศิษย์พระเทวทัตเข้ามาแล้วไม่พบภิกษุเหล่านั้นจึงโกรธมากใช้เข่ากระแทกปลุกจนพระเทวทัตกระอักเลือดและล้มป่วยมานาน9 เดือนเมื่อพระเทวทัตเห็นว่าเราใกล้ตายแล้วจึงให้บรรดาศิษย์หามด้วยเตียงเดินทางไปหมายเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถีถึงหน้าพระเชตวันแล้ววางเตียงลงพักพระเทวทัตลงจากเตียงยืนบนพื้นดินร่างก็จมลงในดินในตอนที่คางจดพื้นดินพระเทวทัตก็กล่าวสรรเสริญและบูชาพระพุทธเจ้าด้วยกระดูกคางทั้งหลายและลมหายใจตายแล้วเกิดในอเวจีมหานรกและในภายหน้านับจากกับนี้ไปแสนกับพระเทวทัตจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามีชื่อว่าอาทิตถสละต่อมาภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าพระเทวทัตเกิดณที่ไหนตรัสว่าในเวจีมหานรกผู้ประมาทไม่ว่าจะเป็นเครือขัดหรือบรรพชิตย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองและตัดภาสิทธินี้อิทัตตปฏิเอจปฏิปาปกาลีอุปายถาตปฏิปาปังเมกันตังติตปฏิพินโยตปฏิทุกขติงคโตผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเดือดร้อนใจในโลกนี้ละไปแล้วก็ย่อมเดือดร้อนใจในโลกหน้าเรียกว่าจะอยู่หรือตายก็ย่อมเดือดร้อนเขาย่อมร้อนใจว่าเรากระทำบาปไปแล้วเมื่อไปสู่ทุกขติก็มีแต่ความเดือดร้อนยิ่งขึ้นอธิบายพุทธภาษิตความเดือดร้อนได้แก่ความที่จิตเกิดโทมนัสไม่สบายใจเสียใจ
ความกลัวและเดือดร้อนเพราะกรรมคือการทำบาปว่าเราทำกรรมชั่วแล้วเดือดร้อนเพราะผลกรรมคือการไปทุกขติคนที่มักทำบาปย่อมเดือดร้อนทั้งสามการคือการที่กำลังทำบาปก็กลัวทำไม่สำเร็จทำบาปสำเร็จแล้วก็ร้อนใจว่าเราทำชั่วแล้วและเมื่อกรรมชั่วให้ผลก็ยิ่งเดือดร้อน